เริ่มขั้นตอนของการย่ำไข่แมงดาทะเลเด้อจ้าเด้ออันนี้กะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยจ้ะล้างหลายรอบมากๆจนมันมีตะไคร่แมงดาแบบนี้เด้อจ้าเด้อมันจึงค่อยสิบ่เมาเนาะเวลากินบ่เมาบ่เวียนหัวนะจ้าเนาะแล้วก็เอามาลวกน้ำร้อนอีกรอบนึงนะเครื่องย่ำมันก็จะมีมะม่วงเปรี้ยวสะระแหน่ผักใบเขียวที่ดับข้าวนะจ๊ะเนาะลงไปแบบนี้แล้วกะน้ำยำซีฟู้ดนะจ๊ะน้ำยำซีฟู้ดรสชาติกะตามใจปากเขาเลยขาดบ่ได้เลยมะม่วงหิมพานต์จ้ะเพิ่มความมันเข้าไปคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันจ้ะสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายมื้อนี้ล่ะพามากินยำไข่แมงดาทะเลจ้านี่จ้ะโตวันยูนีเพิ่นขายโตละ300 บาทเด้อจ้ะอันนี้ล่ะซื้อมาอยู่ที่ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาจังหวัดชลบุรีเด้อจ้ะเด้อส่วนผักเครื่องเคียงเขาก็จะมีใบสลัดสะระแหน่มะละจ้ะน้ำลายแตกหอมขนาดจ้ะก่อนที่พี่น้องสิไปเมืองอีหลากินเป็นกำลังใจอีหลาพากินในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้อีหลานำเด้อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของอีหลาแต่ละมือแต่ละคลิปจ้าเรื่องกินไว้ใจอีหลาได้เด้อจ้ามาเด้อเดี๋ยวอีหลาซิมน้ำย่ำอีกรอบกันดูจี๊ดจ๊าดมากจ้ะสุดยอดแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าเด้อแซ่บจ้ะเวลาเขาซื้อเนาะเขาซื้อมาเป็นโตให้เพิ่นกรีดทองมันให้เนาะจ้ะเพราะว่าอันนี้เพิ่นต้มเพิ่นนึ่งสุกมาแล้วเนาะเฮานี่กะมาขูดเอาไข่มันแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดเนาะจ้ะล้างปั้นเหยื่อหุ่มไข่มันออกให้หมดหลายๆน้ำเลยจ้ะจนมันสะอาดแล้วเฮาก็เอามาแช่ใส่น้ำร้อนอีกรอบนึงจังซี่เลยจ้ะบ่ข้าวรสชาติก็ดีขึ้นแถมบ่เมานำบ่เมาบ่เวียนหัวบ่อาเจียนเลยจ้ะลองเอามาเฮ็ดเองรอดนะจ๊ะไม่เมาแซ่บๆเหมือนกันจ้ะ
แซ่บๆเหมือนกันจ้ะแซ่บแซ่บจ้ะแบบเอาผักหมดแบบนัวดีมันหมักคลิปนี้หลักก็มากินอาหารทะเลยำไข่แมงดาทะเลให้พี่น้องเมืองเด้อจ้าเด้อผู้ใดท่านใดเคยกินกะลองไปซื้อมาเฮ็ดกินเด้อผู้ใดที่เคยกินแล้วมันเวียนหัวกะเปลี่ยนวิธีกินเปลี่ยนวิธีเฮ็ดแบบอีหลาเด้อมันอาจจะดีขึ้นแล้วจ้าเนาะอีหลาก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อจ้าเด้อที่เป็นกำลังแรงใจให้อีหลาพากินเสมอมาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า